พวกเราอะคือด้วยความที่เราเหมือนพยายามที่จะทำให้มันได้หรือพยายามที่เราจะแบบไม่อยากตกอะพี่จุ๋มมองว่ามันดีกว่ามากๆเลยค่ะที่เราจะเหมือนแบบตรงนี้ก็เป็นอย่างที่สองที่พี่จุ๋มคิดว่าถึงแม้พี่จุ๋มจะสอบติดตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า Good morning ladies and gentlemen welcome on board Qatar Airways flight QR966สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่จุ๋ม Experser Gata นะคะและวันนี้ Deep Talk EP 2เราจะมาคุยกันถึงเรื่องความจำเป็นที่เราจะต้องตกสัมภาษณ์ด้วยความที่พี่จุ๋มเนี่ยมีน้องๆหลายคนเลยนะคะที่เข้ามาขอคำปรึกษาค่ะและมักจะได้ยินบ่อยๆเลยพี่จุ๋มคะหนูอยากลงสนามนะคะแต่หนูไม่กล้าค่ะเพราะหนูกลัวตกสัมภาษณ์หนูกลัวว่ากรรมการจะไม่ชอบหรือน้องอีกกลุ่มนึงค่ะมาบอกพี่จุ๋มนะคะว่าพี่จุ๋มคะหนูลงสัมภาษณ์หลายรอบมากค่ะแต่หนูตกทุกครั้งเลยจนหนูเริ่มท้อมากๆแล้วนะคะวันนี้พี่จุ๋มก็เลยมี5เหตุผลค่ะทำไมการตกสัมภาษณ์ถึงโคตรดีและเราจะมีวิธีการยังไงที่จะใช้การตกสัมภาษณ์ของเราให้เป็นประโยชน์หลังจากน้องๆดูคลิปนี้จบค่ะน้องจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นมีความกล้าที่จะลงสนามมากขึ้นและพี่จุ๋มหวังว่าน้องจะมีกำลังใจในการลงสนามไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะติดปีกค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเข้าเนื้อหากันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จุ๋มด้วยนะพี่จุ๋มจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะให้เรามองว่าการตกสัมภาษณ์ของเราทุกครั้งคือการเก็บข้อมูลค่ะอย่างที่พี่จุ๋มได้บอกไปแล้วนะคะเราเนี่ยมักจะพยายามนะที่จะแบบทำยังไงให้ผ่านสัมภาษณ์นะคะทำยังไงให้กรรมการเขาชอบหนูทำยังไงให้กรรมการประทับใจนะซึ่งในหลายๆคลิปที่พี่จุ๋มแชร์มาให้น้องๆตลอด2ปีเต็มเนี่ยพี่จุ๋มก็พยายามนะคะหาเทคนิคหาวิธีการนะมาช่วยให้น้องๆนะคะได้ฝึกได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดถูกไหมแต่ทีนี้ค่ะปัญหาก็คือพวกเราอะคือด้วยความที่เราเหมือนพยายามที่จะทำให้มันได้หรือพยายามที่เราจะแบบไม่อยากตกอ่ะมันทำให้เราเกิดภาวะกดดันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่จุ๋มมองว่ามันเป็นศัตรูตัวอันตรายเลยที่ทำให้เราเนี่ย nervous นะคะหรือว่าประหม่าในวันสัมภาษณ์จริงคือสมัยที่พี่จุ๋มได้สัมภาษณ์งานจริงๆกับสายการบินนะคะยอมรับตรงๆเลยค่ะว่ามีความกลัวขึ้นมาเหมือนกันนะมันเป็นความประหม่ามันเป็นความตื่นเต้นนะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่พี่จุ๋มไม่มีเนี่ยก็คือความกลัวตกสัมภาษณ์นี่แหละค่ะด้วยความที่เราไปด้วยความมั่นใจนะคะว่าเรามีของเนาะที่จะไปขายให้กับสายการบินเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าวันนี้เราจะไม่ผ่านสัมภาษณ์หรือสายการบินเขาจะไม่เลือกเราอะค่ะพี่ก็จะคิดอยู่เสมอเลยว่ามันจะมีหนทางของเราไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะหรือว่าเราอาจจะใช้สกิลนี้ค่ะในการทำงานอื่นก็ได้ที่มันเหมาะกับเรานะคะซึ่งวิธีการคิดแบบนี้ค่ะมันทำให้พี่จุ๋มเนี่ยรู้สึกรีแลกซ์มากๆนะคะแล้วเวลาไปเจอกรรมการอะเราก็ไม่รู้สึกกดดันเพราะเราไม่มีความคาดหวังอะไรเลยพอเราคิดว่าการตกสัมภาษณ์เนี่ยคือการหาข้อมูลค่ะมันคือการที่เราเข้าไปพูดคุยทำความรู้จักกับสายการบินที่เราจะเข้าไปทำงานด้วยจริงๆการที่เราเข้าไปแล้วได้เรียนรู้ได้เก็บข้อมูลทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยมันจะทำให้เราแบบกดดันน้อยลงนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเราถือว่าในทุกๆสนามของเราเป็นการเก็บข้อมูลค่ะอย่างที่2ค่ะตกครั้งแรกๆคือสนามซ้อมค่ะไม่ใช่ของจริงการที่เราคิดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรากล้าที่จะลงสนามมากยิ่งขึ้นด้วยความที่เราคิดว่ามันเป็นสนามซ้อมมันเป็นการหาประสบการณ์มันเป็นการฝึกฝนตัวเองการที่เราคิดแบบนี้ค่ะจะทำให้เราไปด้วยใจที่เปิดรับต่อการเรียนรู้เวลาเราทำผิดพลาดหรือเวลาเราอาจจะอธิบายให้กรรมการไม่เข้าใจเวลาเราทำให้กรรมการไม่ถูกใจอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราไปเราไม่ได้คิดมากอะเราคิดว่ามันคือสนามซ้อมอะเพราะฉะนั้นเวลาเราตกสัมภาษณ์มาจริงๆเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียใจเยอะมากนะคะแต่เราก็ยังต้องคงการปฏิบัติตัวที่เสมือนจริงอะค่ะที่มันเป็นจริงที่สุด
การที่เราต้องเป็นตัวของตัวเองก็ยังต้องเป็นต่อไปนะคะและจริงๆพี่จุ๋มอยากจะสนับสนุนนะให้ทุกคนเป็นตัวเองไปเลยตั้งแต่สนามแรกๆเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะตกจากการเป็นตัวเองนะมันดีกว่ามากๆเลยค่ะที่เราจะเหมือนแบบพยายามไปปรุงแต่งมันต้องเพอร์เฟกต์ให้มันต้องเนียบให้มันต้องดีที่สุดอะแต่พอตกมาปุ๊บอะเรากลับไม่รู้เลยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยเราตกเพราะเราเป็นตัวเองหรือเราตกเพราะการปรุงแต่งของเรากันแน่แต่เมื่อไหร่ที่เราไปด้วยความที่เป็นตัวเองตั้งแต่แรกอะค่ะเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยการเป็นตัวเองจุดนี้ของเรามันทำให้เราตกเราก็โน้ตตรงนี้ไว้เพื่อที่จะเก็บมาปรับปรุงต่อไปในอนาคตและการปรับปรุงตัวจากเนื้อแท้ของเราแบบนี้ค่ะมันจะทำให้เราเป็นลูกเรือในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้จริงๆนะดีกว่าการที่เราแบบไปเฟกแล้วก็ทำตัวให้เป็นคนอื่นแล้วท้ายที่สุดเนี่ยเราก็จะต้องเฟกตัวเองไปตลอดเวลานึกออกไหมพี่จุ๋มก็เลยมองว่าอยากจะแนะนำนะคะให้น้องๆเป็นตัวเองไปเลยตั้งแต่แรกค่ะแล้วค่อยๆปรับให้มันได้องศาให้มันได้มุมไปเรื่อยๆวิธีการนี้ค่ะจะทำให้เราเป็นลูกเรือที่มีความสุขได้ในระยะยาวอย่างที่3ค่ะทำไมการตกสัมภาษณ์ถึงโคตรดีนะคะเพราะการตกสัมภาษณ์ทำให้เราได้เห็นภาพรวมของเกมค่ะน้องๆต้องอย่าลืมนะคะว่าการสมัครงานกับสายการบินเนี่ยมันเป็นเกมการแข่งขันด้วยความที่อาชีพนี้ค่ะมันมีดีมานด์นะคะที่ต่ำกว่าซัพพลายมากๆคือมันมีคนที่พยายามที่อยากจะเข้าไปเป็นลูกเรือเยอะอ่ะมันมีจำนวนตำแหน่งที่เปิดรับได้ค่อนข้างน้อยนะมันก็เลยเป็นเวทีที่มีคู่แข่งเยอะมากนะคะซึ่งถ้าเรามัวแต่กลัวตกสัมภาษณ์ใช่ไหมไม่กล้าที่จะลงสนามสักทีความกลัวมันไม่ได้ช่วยให้เราไปข้างหน้าได้นะคะการที่เรากระโจนลงไปเลยเราไม่กลัวที่จะตกอะค่ะอย่างน้อยๆค่ะเราจะเห็นแล้วว่าสถานการณ์จริงๆมันเป็นยังไงนะในวันสัมภาษณ์จริงบรรยากาศมันเป็นยังไงนะคะสิ่งที่เราจะต้องเจออารมณ์มูดโทนนะคะวายของการสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นยังไงที่เขาเรียกกันว่ากดดันเนี่ยมันกดดันขนาดไหนนะคะจุดตรงนี้แหละค่ะมันจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่ทำให้เราได้รู้ตัวเองที่แท้จริงนะคะถ้าวันนี้น้องๆยังกังวลยังแบบหนูยังไม่กล้านะคะหนูคิดว่าหนูไม่พร้อมค่ะพี่จุ๋มอยากให้วางความไม่พร้อมเนี่ยลงไปข้างๆค่ะและให้ตัวเองค่ะกระโจนลงไปในสนามเลยโดยที่ไม่ต้องแคร์กับผลลัพธ์นะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะตกเพราะการตกสัมภาษณ์มันจะทำให้เราเห็นภาพรวมอะค่ะและเราจะเอาตรงนั้นแหละมาปรับหรือว่ามาต่อยอดในสนามถัดไปได้นั่นแน่ดูเพลินเลยนะก่อนที่เราจะกลับเข้าไปดูเนื้อหาหลักพี่จุ๋มเนี่ยได้รับข้อมูลหลังบ้านมาเยอะมากๆเลยว่าน้องๆต้องการสิ่งนี้ก็คือ e-book Airlines Interview สำหรับน้องที่ยังไม่มั่นใจในการสัมภาษณ์ไม่รู้เลยว่าจะตอบคำถามกรรมการยังไงให้ตรงจุดไม่รู้ว่าจะตอบยังไงให้กรรมการประทับใจนะพี่จุ๋มมานั่งดูแล้วค่ะปัญหาที่พวกเราเจอกันบ่อยๆเลยนะคะก็คือเราไม่แน่ใจว่าคำตอบของเรามันดีพอหรือยังมันจะเป็นคำตอบที่สายการบินอยากที่จะได้ยินจากเราไหมความไม่มั่นใจตรงนี้เองล่ะค่ะทำให้เราไปเกิดอาการช็อตไมค์บ้างแหละพูดไม่ออกบ้างนะหรืออาจจะพูดมากเกินไปจนจับใจความหรือจับประเด็นไม่ได้ปัญหาตรงนี้จะหมดไปเลยนะทุกคนพี่จุ๋มทำ e-book Airlines Interview เล่มนี้นะคะมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะและพี่จุ๋มก็ยังมีตัวอย่างคำถามคำตอบ40คำถามเลยนะที่พี่จุ๋มไปดูและว่าส่วนใหญ่เนี่ยกรรมการถามคำถามไม่พ้นพวกนี้หรอกมันเป็น Airline Industry เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะวัดพวกเรามันไม่หนีไปมากกว่านี้นะคะแล้วก็ยังมีอีก50 in-flight scenario สถานการณ์บนไฟลท์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นและไม่พอเท่านั้นทุกคนจุ่มรวบรวมสถานการณ์จาก Qatar Airways มาอีก14สถานการณ์ที่พี่จุ่มเจอแบบทุกวันแล้วเราจะต้องแก้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะพี่จุ่มได้รวบรวมเป็นแนวทางการตอบคำถามเป็นสไตล์พี่จุ่มเองใครที่ไม่รู้จะตอบอะไรยังไงใช้ตรงนี้ไปเป็นไกด์ไลน์เอามาปรับเป็นแนวคำตอบของตัวเองได้เลยหรือถ้าใครอยากที่จะมีคำตอบเป็นของตัวเองจริงๆนะอยาก
ให้กรรมการเห็นว่าเราแบบออเทนติกจุ๋มก็มี5เฟรมเวิร์กวิธีการหาคำตอบด้วยตัวเองให้กรรมการเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าคนนี้แหละคือตัวจริงใครนะที่ติดปัญหาเรื่องนี้จุ๋มแนะนำนะดีมากๆเลยเป็นอีบุ๊กนะคะสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องได้เลยเอาไปอ่านที่ไหนก็ได้ในรถไฟฟ้าก็ได้ตอนรถติดก็ได้ตอนพักทำงานก็เอาหนังสือของพี่จุ๋มนะขึ้นมาอ่านขึ้นมาพัฒนาตัวเองปรับความคิดปรับ mindset มาเตรียมตัวสัมภาษณ์งานกับสายการบินไปได้เลยวันนี้พร้อมแล้วนะทุกคนสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าใต้ description ของคลิปนี้ไลค์กดสั่งซื้อกันได้เลยจ้าเหตุผลอย่างที่4ค่ะการตกสัมภาษณ์ทำให้ภูมิคุ้มกันเราแกร่งขึ้นค่ะคือมันเป็นอย่างนี้ทุกคนด้วยความที่อาชีพลูกเรือเราใช่ไหมคะเรามักจะได้ยินบ่อยๆด้วยที่กรรมการหรือว่าสายการบินเนี่ยเขามักจะมองหาคำว่า work well under pressure นะคะหรือว่า remain calm under pressure หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ EQ ค่ะคือมีความฉลาดทางอารมณ์นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นทักษะและทักษะเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องผ่านกระบวนการยากของชีวิตค่ะไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่งนะคะแล้วแต่เลยในชีวิตของคนเราเนี่ยเราจะต้องมีการเฟลเราจะต้องผ่านความท้าทายความล้มเหลวที่ทำให้เราเหมือนแบบจะ give up อ่ะจะแบบไม่ไหวอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ค่ะที่เราสามารถก้าวข้ามผ่านจุดนี้ได้ขึ้นมาค่ะมันจะเหมือนการที่เราเทียบตอนที่เราฉีดวัคซีนก็ได้ค่ะสมัยพี่จุ๋มฉีดวัคซีนโควิดก็ได้อย่างเงี้ยที่แบบโอ้โหเจ็บเจียนตายอะตอนที่เราได้รับเชื้อเข้ามาในร่างกายอะค่ะร่างกายมันต่อสู้แบบหนักมากๆเลยแต่หลังจากนั้นค่ะเมื่อร่างกายสามารถก้าวข้ามผ่านความยากลำบากหรือว่าความเจ็บปวดเหล่านั้นมาได้อะค่ะมันก็ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันถูกไหมเราก็จะไม่เป็นโรคนั้นอีกต่อไปถูกไหมคะลักษณะการตกสัมภาษณ์ค่ะก็เหมือนกันเลยกับการที่เราฉีดวัคซีนหรือการที่เราป่วยอะไรในครั้งแรกนี่แหละค่ะมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงมากขึ้นอย่างของพี่จุ๋มอย่างเงี้ยถ้าพี่จุ๋มไม่เคยมีจุดที่ตัวเองล้มเหลวมาก่อนเลยในชีวิตพี่จุ๋มก็คงจะไม่สามารถเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นหัวหน้าลูกเรือในองค์กรระดับโลกแบบนั้นได้นะคะพี่จุ๋มก็มองว่าตำแหน่งที่พี่จุ๋มได้มาเนี่ยมันไม่ได้มาแบบง่ายๆนะเอาจริงๆพี่จุ๋มก็ผ่านเรื่องราวในชีวิตต่างๆมากมายค่ะถึงแม้พี่จุ๋มจะสอบติดตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าชีวิตพี่จุ๋มมันถูกปูมาด้วยกลีบกุหลาบอะค่ะคือพี่จุ๋มก็ยังต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่เราอยากเป็นให้ได้นะคะลองคิดดูค่ะถ้าแค่เรื่องการตกสัมภาษณ์ทำให้น้องๆแบบท้อแล้วเหนื่อยใจแล้วอะคิดดูว่าสถานการณ์ที่เราจะต้องไปเจอบนเครื่องบินจริงๆที่มันจะต้องมีสภาวะแบบกดดันมากๆหรือมีความรู้สึกที่เฟลนะคะในแต่ละวันน่ะเราจะทำงานได้ยังไงกรรมการเขาก็จะดูสิ่งนี้เป็นหลักนะคะพี่จุ๋มก็เลยอยากที่จะให้น้องๆเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะและจะรู้เลยว่าการเป็นลูกเรือจริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยเหตุผลอย่างสุดท้ายค่ะการตกสัมภาษณ์มันเป็นการกรองความตั้งใจของน้องค่ะคือหลายๆคนเนี่ยพี่จุ๋มเห็นนะหนูอยากเป็นลูกเรือมากค่ะโอ้ยหนูเห็นไลฟ์สไตล์ชีวิตพี่ๆนะคะเอามาแชร์ลงในโซเชียลมีเดียแล้วหนูอยากเป็นแบบเขาบ้างแต่พอลงสนามจริงนะคะเจอแบบเนี้ยค่ะตกสัมภาษณ์ครั้งนึงแล้วเราท้อแล้วอะตกครั้งเดียวเราเหนื่อยแล้วอะหรือยังไม่ทันลงสนามเลยอะก็ไม่กล้าแล้วอะค่ะคือมันเป็นจุดที่ความอยากของเรามันสวนทางกับการกระทำของเรานึกออกไหมคะในเมื่อมันสวนทางกับการกระทำและความคิดเนี่ยมันจะทำให้เราติดปีกมันก็ยากไงอันนี้คือพี่จุ๋มเล่าให้ฟังถึงความเป็นจริงนะคะพี่จุ๋มเห็นหลายๆคนเลยที่เขามาแชร์กันนะว่าโอ้โหสมัครเป็น10 กว่าครั้งกว่าจะได้นะคะหลายๆคนนะเป็น20-30 ครั้งอะกว่าเขาจะได้หลายๆคนเนี่ยสมัครแอร์มาเป็นแบบหลายปีมากนะคะกว่าที่เขาจะติดปีกอย่างเงี้ยค่ะมันมีเรื่องราวที่เข้ามาพิสูจน์ให้น้องๆเห็นเยอะแยะมากเลยนะคะว่าเส้นทางการติดปีกของแต่ละคนนะคะมันไม่มีใครเหมือนกันเลยนะคะการที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์ค่ะแล้วได้งานเลยกับสายการบินในครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4มันไม่มีใครบอกเราได้เลยนะคะมีแต่ตัวเรา
เท่านั้นค่ะที่จะแบบสู้หรือเปล่าถ้าเราไม่สู้ถ้าเราแบบท้อถ้าเราอยากที่จะเลิกอะค่ะมันก็บ่งบอกได้แล้วว่าความตั้งใจที่เราอยากเป็นนั้นนะพี่จุ๋มก็ต้องให้น้องนะคะกลับไปย้อนถามตัวเองดูนะว่าจริงๆแล้วเราอยากเป็นจริงไหมค่ะเพราะการที่เราอยากเป็นและการที่เราตั้งใจลงมือทำเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องนะคะพี่จุ๋มอยากจะให้น้องๆดูกราฟนี้การที่เราวิ่งไปจนแบบเกือบจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วอะแต่พอเส้นชัยอยู่ตรงหน้าเราเหนื่อยเราท้อแล้วเราหยุดไปก่อนเราไม่รู้เลยว่าแค่อีก1 ก้าวที่เราก้าวไปข้างหน้าค่ะมันจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นพี่จุ๋มก็เลยอยากจะให้มองว่าเส้นทางเนี้ยของน้องๆอะค่ะมันเป็นเส้นทางที่น้องๆจะต้องเดินต่อไปเรื่อยๆและพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆพี่จุ๋มเชื่อค่ะว่าถ้าน้องไม่ล้มเลิกกลางทางนะมันจะมีวันที่น้องประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็มีวันที่น้องจะได้ปีกจริงๆอันนี้เนี่ยมีลูกศิษย์พี่จุ๋มหลายคนเลยค่ะที่เป็นบทพิสูจน์เนาะอย่างเช่นพี่อุ้มเนาะก็จากแรกๆเนี่ยโอ้แบบตกหลายๆครั้งเลยนะตกแบบหลายสนามตกหลายรอบมากค่ะก่อนหน้าที่จะมาเจอพี่จุ๋มก็ตกนะคะมาเจอพี่จุ๋มตอนเรียนแล้วนะก็ยังตกอยู่นะคะแต่พอเขาไม่หยุดค่ะแล้วเขาเริ่มทำงานกับพี่จุ๋มแบบใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เขาไปถึงปีกได้อย่างที่ตั้งใจไว้จริงๆค่ะและก็ยังมีลูกศิษย์พี่จุ๋มอีกหลายๆคนเลยนะคะที่ไม่ได้ปีกกันตั้งแต่ครั้งแรกค่ะตกกันหลายรอบเหมือนกันเลยกว่าที่จะมีวันที่เขาได้ติดปีกจริงๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่ผมอยากจะให้มองว่าการตกสัมภาษณ์ค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของ process เนาะในเมื่อคุณหวังที่จะได้ของที่มันแรร์ที่มันยากอะพี่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะคะการที่เราจะติดปีกกับสายการบินหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีความที่แบบเขาเรียกอะไรอะมีใจอะที่จะฮึดมีใจที่แบบจะเอาอะมีใจที่แบบจะไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบท้อหรือถ้าเราหมดหวังแล้วอะค่ะมันก็จบอยู่ที่แค่ตรงนั้นนะคะมันยิ่งจะทำให้เรารู้สึกแบบไม่มีความสุขแล้วเราก็จะกลายเป็นแบบก็รู้สึกล้มเหลวอยู่แบบนั้นนะคะพี่ถุงก็เลยไม่อยากให้น้องๆนะคะตกอยู่ในลูปนี้ก่อนที่จะจบคลิปวันนี้นะพี่จุ๋มขอแชร์สั้นๆนะคะในเรื่องของวิธีการที่เราจะใช้การตกสัมภาษณ์ให้เป็นประโยชน์นะอย่างแรกเลยค่ะให้เราใช้ข้อมูลตรงนั้นที่เราเก็บค่ะกลับมาประเมินตัวเอง1เราทำอะไรดีนะคะให้เราจดไว้2นะคะเราทำอะไรที่คิดว่ามันเป็นจุดอ่อนนะคะจดไว้ค่ะและพัฒนาตัวเองในครั้งต่อไปอย่างที่2ค่ะให้เราหาฟีดแบ็กนะคะอาจจะหาฟีดแบ็กจากเพื่อนนะหรือถ้าน้องนะคะลงเรียนสถาบันสอนแอร์ต่างๆนะคะก็หาฟีดแบ็กจากโค้ชก็ได้นะหรือถ้าใครนะคะที่เรียนกับพี่จุ๋มก็หาฟีดแบ็กจากพี่จุ๋มได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นจุดที่พี่จุ๋มรู้เลยว่ามันเป็นส่วนช่วยลูกศิษย์ที่ติดปีกเนี่ยได้ไวขึ้นเพราะได้รับฟีดแบ็กจากคนที่เคยทำอาชีพนี้จริงๆนะคะดูออกค่ะมองออกว่าจุดที่น้องผิดพลาดคืออะไรและจุดที่น้องไปได้ดีคืออะไรนะคะถ้าใครไม่ลงเรียนก็อาจจะหาเพื่อนรุ่นพี่นะที่เขาเคยทำอาชีพนี้หรืออาจจะเข้าไปหาข้อมูลฟรีในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอันนี้พี่จุ๋มไม่แน่ใจนะว่าใครจะมาบอกน้องๆได้ลึกซึ้งไหมนะคะเอาเป็นว่าการที่เราได้รับฟีดแบ็กจากคนที่มีประสบการณ์ตรงอะค่ะจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นและจะช่วยย่นระยะเวลาในการติดปีกได้ด้วยนะคะตรงนี้ก็เป็นอย่างที่2ที่พี่ผมคิดว่ามันจะทำให้การตกสัมภาษณ์ของเราค่ะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะอย่างที่3นะคะคือการลองใหม่ค่ะจำได้ไหมเราเก็บข้อมูลเรามาวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนถูกไหมคะเราได้ฟีดแบ็กจากคนที่รู้เรื่องของการทำอาชีพนี้อย่างถูกต้องเราจะไปไหนไม่ได้เลยค่ะถ้าเราไม่ลงสนามครั้งใหม่ค่ะเพราะเราจะต้องลองใช้กลยุทธ์ค่ะที่เราปรับใหม่ในการลงสนามครั้งต่อไปถ้าเราสามารถทำแบบวนลูปแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะคะพี่จุ๋มเชื่อเลยว่ายังไงน้องก็ติดปีกแน่นอนนะคะเอาละค่ะมาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะคะและพี่จุ๋มหวังว่าน้องจะมีกำลังใจเนาะมีแรงบันดาลใจมากขึ้นนะถ้ารู้สึกดีขึ้นนะคะช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่จุ๋มหน่อยพี่จุ๋ม
อยากจะรู้ว่าน้องมีความรู้สึกยังไงนะคะเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้และถ้าน้องๆนะคะชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้และอยากให้พี่จุ๋มทำมาเรื่อยๆนะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ให้พี่จุ๋มด้วยเราจะได้มาเจอกันทุกสัปดาห์และถ้าใครนะคะอยากที่จะเตรียมตัวเป็นแอร์โฮสเตสหรือเป็นสจ๊วตเนี่ยพี่จุ๋มก็มีเทรนนิ่งโปรแกรมนะคะเรียกว่า Airline Ambassador Blueprint นะเป็นคอร์สที่พี่จุ๋มออกแบบมาเพื่อให้น้องๆค่ะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นลูกเรือจากภายในนะน้องสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่ลิงก์ใน description box หรือว่าจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะคะวันนี้ไปแล้วนะและคลิปหน้าพี่จุ๋มจะมาแชร์เรื่องอะไรนะคะอย่าลืมติดตามกันนะไปแล้วค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight QR966.